นักดนตรีเสียงอีสานครับเอาคีย์บอร์ดเล่นแนวนี้ก็ได้ป่ะครับแม่เราเอาแบบนี้อ่ะสูตรไม่ครับคีย์บอร์ดคือตาบอดเฮ้ยเอาไปหัดกันบ่อยแล้วเข้าบนแล้วต้องปิดแล้วเหรอไว้สิมีไหมเขามันเย็นจันบอยซีมีเรื่องการมันเย็นไว้สิมีมาหาลูกน้องเลยมันอยู่สารคามหมดตัวเย็นโน่นเลยมันนั่นแล้วอยู่เอามาติดตามอาจารย์คิกกับ FC อาจารย์คิกเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม้คนบาลินซื้อละยอดดังดีครับมิสเตอร์ดัมสุดยอดเศร้าเอ็นจิเนียร์ครับอาจารย์สัตว์แต่เสียงซื่อๆกับม้วนนะครับเสียบครับดังดีแต่ว่าพอได้ใส่ยังไรครับเช็ดไม่เห็นแต่จะเป็นของโอเวอร์เห็นเป็นของสอดแจกครับสอดแจกดึกใส่ก็ได้สุดยอดอาจารย์กิ๊กตะดำทางคนทางไทยกันครับเอาวันนี้ก็ใส่เปลือกท็อปสดเลยท็อปสดไปใส่หนึ่งงานดี
เมื่อเบียดคนยังยั่งอยู่นะครับเด้อแล้วดนตรีเสียงอีสานครับเมื่อเบียดเขายังโสดอยู่ครับแต่ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับไม่ควรอาจารย์คิงต่อมองนั่งประจำเอาครับเมื่อแรกเขาจะนั่งอยู่นี่ครับที่แสดงมันรุ่นใดเนี่ยเดียวรุ่นไอ้ที่ก็เป็นคอปเปอร์เป็นคอปเปอร์โอ้อันนี้ใช้แสดงเลยคอปเปอร์นะขี้อะไรนี่นั่นเรียนอีลีเป็นอีลีมันเป็นอีลีกับเป็นอีลีครับลงยังไงลงเลยโอ้เร็วดิจิกวอดคือตอนมาครับกระเดียงครับบ้านจะไหนเขาตักแล้วไปยังจะโจมไปอยู่บ่จ้ะ
จิ๊กตึงอีกเดี๋ยววะให้ลงก่อนให้ลงตึงขึ้นอีกแล้วลงมันนาทีนะแน่เดี๋ยวรอบหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ดังดีกันไป14 นิ้วนะ หนึ่งสองสามโอเคบล็อกต้องเห็นเกิดมาสรุปไม่ได้จริงโอ้เลยต้องสู้สรุปมึงนะครับบ้าลมมันปะ เสียงตั้มมันไม่ออกครับกูเท่าไป งั้นบอกคิด สลับกันนี่แหละ เปลี่ยนต้องจะเป็นหมื่นๆป่ะ ตันดังที่นี่เป็นวัด ไปเลย
ซ่าหนึ่งครับสองต่อสอง กิเลนกิเลนปะกิเลนเบียร์หาคน ปล่อยแค่ พ่อกันนะมาสิพ่อพ่อเราหาร้อยนะก็ได้เย็นตัวนึง อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลครับ แล้วต่อลองสโลว์มั้งเสียงสโลว์แล้วต่อสโลว์เสียงสโลว์ไหมผิดโอเคพี่บอลนึงครับไปเจียวเบียร์ปากนึกเด็เอาบ่เอาแบงค์ให้เอาบ่ปากก็สิแบงค์ให้กิน พี่บอลสองครับ บางนี่แหละครับเขาต้องหาตัวมันบางนี่แหละครับเขาต้องหาตัวมันอยู่บักเสือขาวๆนี่นะครับ โมเมนต์ไปผมจำได้แล้วครับ ฟังนั้นสบายเลยครับเครื่องเป่าสบายเลยปกติจะมีแต่แนวแง่ก็เปลี่ยนจากแง่เครื่องเป่ามาแง่มือกลองแน่น มาเดินทางกันได้ก่อนมีใครมาเดินทางกัน ตั้งเพลงคนนี้ ได้ก่อนเนี่ย ปกติก็จะแง่เครื่องเป่ามามือนี้แง่มือกลองครับ